หภาพยุโรปล่าสุดเองเนี่ยถูกโดนแฉว่าเขาเนี่ยนะคะให้เงินสนับสนุนการทิ้งผู้อพยพเอาไว้กลางทะเลทรายซาฮาราหลังจากที่ไลฮัสรีพอร์ตเองรายงานประเด็นดังกล่าวไปร่วมกับเลอมองตามรายงานเนี่ยยังระบุขณะที่ว่ายุโรปสนับสนุนให้ทุนและมีส่วนร่วมโดยตรงในการปฏิบัติการลับในประเทศแอฟริกาเหนือเพื่อทิ้งคนผิวดำหลายหมื่นคนในทะเลทรายหรือพื้นที่ห่างไกลในทุกๆปีด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้ามาใน EU สื่อเนี่ยออกมารายงานแบบนี้นะโฆษกคณะกรรมาการยุโรปเองก็ยอมรับเช่นเดียวกันนะคะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการแก้ไขต่อไปเรื่องของสหภาพยุโรปค่ะเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยถูกโดนแฉนะคะแฉว่าเขาเนี่ยนะคะให้เงินสนับสนุนการทิ้งผู้อพยพเอาไว้กลางทะเลทรายซาฮาราเลยค่ะ Lighthouse Report สื่อที่นำเสนอเกี่ยวกับการสืบสวนเชิงลึกเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะร่วมกับเลอมองหนังสือพิมพ์จากฝรั่งเศสเองแล้วก็ The Washington Post หนังสือพิมพ์ของสหรัฐนะคะได้มีรายงานเรื่องนี้แหละค่ะเลยกล่าวหาว่าได้รับทุนสนับสนุนจากสหภาพยุโรปนะคะหรือว่า EU เพื่อดำเนินการที่จะไปแก้ไขปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐานอย่างผิดปกติว่าการทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อพยพผิวดำนำพวกเขาเอาไปทิ้งไว้ในพื้นที่ที่ห่างไกลเลยกลางทะเลทรายนะคะโดย EU นะคะยอมรับต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังจากที่มีสื่อมวลชนรายงานนะคะว่าตูนิเซียโมร็อกโกและมอริเตเนียได้รับความช่วยเหลือโดยตรงจากกองทุนของ EU ทำการทิ้งผู้อพยพผิวดำเอาไว้กลางทะเลทรายเอลิสมาเมอร์โฆษกคณะกรรมาการยุโรป EC ระบุเอาไว้ค่ะว่านี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเราจะดำเนินการแก้ไขต่อไปนะคะหลังจากที่ไลฮัสรีพอร์ตเองรายงานประเด็นดังกล่าวไปร่วมกับเลอมองนะคะตามรายงานเนี่ยยังระบุขณะที่ว่ายุโรปสนับสนุนให้ทุนและมีส่วนร่วมโดยตรงในการปฏิบัติการลับในประเทศแอฟริกาเหนือเพื่อทิ้งคนผิวดำหลายหมื่นคนในทะเลทรายหรือพื้นที่ห่างไกลในทุกๆปีด้วยค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้ามาใน EU รายงานเนี่ยบรรยายถึงระบบการเคลื่อนย้ายมวลชนที่ดำเนินการโดยใช้เงินใช้ยานพาหนะใช้อุปกรณ์ใช้หน่วยข่าวกรองและกองกำลังรักษาความปลอดภัยที่จัดหาโดย EU และประเทศต่างๆในยุโรปด้วยนะคะผู้ที่อพยพในโมร็อกโกมอริเตเนียตูนิเซียจะถูกจับกุมค่ะโดยเขาจะพิจารณาจากสีผิวบรรทุกขึ้นรถบัสไปและถูกพาไปยังพื้นที่ห่างไกลซึ่งมักจะเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งมากตรงนั้นก็จะปราศจากน้ำไม่มีอาหารมากไปกว่านั้นนะคะยังมีรายงานค่ะว่าบางรายถูกนำตัวไปยังพื้นที่ชายแดนแล้วก็มีข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าหน้าที่จะขายต่อพวกเขาให้กับกลุ่มค้ามนุษย์และผู้ที่อพยพถูกทรมานโดยแก๊งเรียกค่าไถ่ค่ะนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมตินะคะทั้งเรื่องของการพูดถึงเรื่องของผู้อพยพแล้วมันก็ดันไปสอดคล้องกันกับที่สหภาพยุโรปนะก่อนหน้านี้ก็พูดเหมือนกันว่าประเด็นเรื่องของการที่ให้ทุนในการช่วยเหลือผู้ที่ลี้ภัยหรือผู้ที่อพยพเนี่ยแต่กลายเป็นว่าสื่อเนี่ยออกมารายงานแบบนี้นะโฆษกคณะกรรมาการยุโรปเองก็ยอมรับเช่นเดียวกันนะคะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการแก้ไขต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อต่างประเทศนะสื่อของทางด้านฝรั่งเศสของชาติตะวันตกเนี่ยมีการรายงานเองนะขณะที่นะคะเรื่องของผู้นำอิหร่านนะคะจากการเสียชีวิตนะคะแล้วก็รวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการสืบสวนสอบสวนประเด็นเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ของผู้นำอิหร่านอย่างประธานาธิบดีเอบราฮิมไรซีแล้วก็คณะนั้นเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรคณะกรรมการในการสืบสวนนะคะเรื่องของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุตอนนี้มีการจัดตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแต่ว่าสำหรับพิธีศพของประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีแห่งอิหร่านนะคะถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ร่างของไรซีนั้นนำไปฝังไว้ที่ศาลอิหม่ามเรซาณเมืองมาแชดเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิหร่านซึ่งเป็นบ้านเกิดของอิบราฮิมไรซีนะมีผู้คนกว่า3 ล้านคนนะคะแต่งกายด้วยชุดดำถือดอกไม้สีขาวมารวมตัวกันที่ถนนสายหลักของเมืองมาแชดมาร่วมพิธีไว้ทุกข์แล้วก็ร่วมอาลัยอิบราฮิมไรซีเป็นครั้งสุดท้ายขณะที่การเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของอิหร่านนะตามกฎหมายของอิหร่านเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ค่ะ
ไปต่อนะคะเดี๋ยวจะมีการประชุมกันนะคะจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ค่ะเขาจะประชุมแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจระหว่างกันนะคะเป็นการประชุมสุดยอดไตรภาคีครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแต่ละฝ่ายเข้าร่วมด้วยนะคะโดยการประชุมเนี่ยจะจัดขึ้นที่โซลที่เกาหลีใต้ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนนะคะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นแล้วก็ยุนซอกยอประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เตรียมเข้าร่วมการประชุมมีขึ้นคือวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมและวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมค่ะการประชุมไตรภาคีนี้เกิดขึ้นภายใต้เงาแข่งการแข่งขันระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนที่ต้องการที่จะแย่งชิงอำนาจด้านเซมิคอนดักเตอร์ค่ะโดยขณะที่รัฐบาลของสหรัฐเองเขาก็ออกมาตรการเพื่อสร้างข้อจำกัดไม่ให้รัฐบาลของจีนเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์รุ่นล่าสุดได้นะคะรัฐบาลของสหรัฐนำโดยโจไบเดนพยายามที่จะหาพันธมิตรเพื่อหนุนการใช้มาตรการควบคุมการส่งออกเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดค่ะซึ่งการประชุมก่อนหน้านี้นะคะไตรภาคีนี้ถูกระงับนะคะเขาประชุมกันคือปี 2562 แต่ถูกระงับไปค่ะเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยเกิดสถานการณ์โควิดค่ะจีนก็เลยรู้สึกกดดันที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีใต้หันไปใกล้ชิดกับรัฐบาลสหรัฐมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะโดยสหรัฐและพันธมิตรสำคัญของสองประเทศในเอเชียเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงไปสู่ระดับสูงสุดในรอบหลาย10 ปีค่ะซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเกาหลีเหนือและการทหารของจีนที่แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะคะการประชุมนี้นะคะจึงตอกย้ำค่ะว่าเกาหลีใต้และญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับการรักษาสมดุลได้อย่างยากลำบากเนื่องจากว่า2ประเทศนี้นะคะต่างก็มีจีนที่เขาเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ที่สุดด้วยขณะเดียวกันฝั่งเกาหลีใต้เองญี่ปุ่นเองก็เป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐไปด้วยเหมือนกันทั้ง2ประเทศมีฐานทัพทหารสหรัฐที่มีทหารประจำการอยู่หลายหมื่นคนนะคะหลายๆท่านนะคะก็เลยติดตามการประชุมที่จะถึงนี้คือ 26-27 พฤษภาคมนี้เพราะว่าอาจจะเป็นบททดสอบแนวหน้าทางการทูตครั้งสำคัญเลยค่ะของการประชุมครั้งนี้นะคะการพยายามที่จะรักษาโมเมนตัมต่างๆในการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะเหลือวาระอีกประมาณ3 ปีเท่านั้นและกำลังเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในการเลือกตั้งต่อสภาเมื่อเดือนก่อนค่ะนี่เป็นการประชุมนะอีกครั้งหนึ่งสำหรับจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นประเด็นเรื่องของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทั้งจีนแล้วก็รวมไปถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะ